สียงฟังเสียงสิจ๊ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำฟู้ดทัวร์กันที่ CR นะคะกับบริษัทที่ชื่อว่า Lost Plate Food Tour นะคะอันนี้คือ Irena yes Irena Yes อันนี้คือไกด์ของวิดีโอนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้ยานพาหนะในการไปด้วยตุ๊กๆค่ะเราไปสนุกกันดีกว่าค่ะเราถึงร้านแล้วนะคะร้านนี้ชื่อว่าหม่าเจิ้นเมี่ยนก็คือที่นี่เนี่ยจะเป็นอยู่ในโซนของคนมุสลิมนะคะซึ่งเขาอยู่ที่นี่มาหลายพันปีช่วงแต่สมัยราชวงศ์ถังช่วงซิลค์โรดนะคะที่เขาจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่เขาอยู่ที่นี่泰国人你好说得好你好สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวที่ชื่อว่าเปลี่ยนนะคะมันจะน่ากลัวตอนที่เขาตีป้อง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 นะWhy did they call it 变变 Because when they do the noodle, the sounds like bang and bang. I thought it's like bam bam Bang bang noodle originates from our Han culture. Later, after the Muslim they come here, they learn how to do the noodle, and then they use their own spices to do the noodle. So it's like a mix between Han and Muslim people. The way to do noodle is the Han way, but the spices they do like combination. This is why it's really tasty. Yeah. เส้นแบบนุ่มเหนียวหนักแล้วมาแบบใหญ่มากๆเขาบอกว่านี่คือจานเล็กเล็กตรงไหนคะVery healthy. This one can help you special and fresh. นอกจากเส้นนะคะในนี้ก็จะมีเนื้อมีเห็ดมีเต้าหู้มีผักมีพริกมีน้ำมันงาของดีๆทั้งนั้นนะคะอร่อยมากจานใหญ่มากเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะในย่านนี้นะคะบ้านจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะแล้วก็ข้างล่างเป็นร้านอาหารข้างบนเป็นที่อยู่นะคะแล้วก็แต่ละร้านอ่ะเขาจะเสิร์ฟอาหารแค่อย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาจะแบบ specialty เราไปกินกันต่อดีกว่าไปค่ะ Let's go dumpling ครั้งนี้มันใช้กล้อง Sony A6004 ในการถ่ายนะคะเป็นกล้องน้ำหนักเบาเหมาะกับบล็อกเกอร์สวยๆแล้วก็บอบบางอ่อนโยนอย่างนี้เรามาถึงร้านจริงๆ What's the name of the restaurant 质量蒸饺จื่อเลี่ยงจุนเจียว restaurant Is it good เราก็ไปเจาะใจกับตรงข้างนะคะคนที่นี่น่ารักมากๆบอกเลยว่าที่ซีอาร์นะมาแล้วแบบไม่ต้องพูดภาษาจีนก็อยู่ได้นี่งงมาตั้งแต่สนามบินงงมาตั้งแต่ถึงสถานีรถไฟไปซื้อตั๋วรถไฟงงจนถึงโรงแรมที่โรงแรมก็ปักหมุดผิดแบบทุกอย่างพังหมดแต่ว่ารอดมาได้ทุกอย่างเพราะว่าคนจีนช่วยทุกอย่างจีนมากๆ You make a hole. Oh wow It's a lot. You put dumpling here. It's good. There's very special spices from Middle East inside. Can you find it out? Cinnamon? No. Pepper. I don't Fennel. Fennel? Yeah. They take the best smell of the meat. คือเราจะนึกว่ามันเหมือนเสี่ยวหลงเปาเนาะแต่มันไม่ใช่เสี่ยวหลงเปาค่ะเสี่ยวหลงเปาน้ำซุปมันจะใสๆแล้วก็เป็นหมูใช่ไหมอันนี้เขาเป็นเนื้อถูกป่ะเครื่องเทศต่างๆมันกระจายเข้าไปในปากแล้วแบบเต้นรำอยู่ในปากเลยเหมือนพลุแห่งเครื่องเทศแล้วรสชาติจะเข้มข้นกว่ามากพอซดเข้าไปแล้วบอกโอ้在手，那个双刀就看走。行家功夫一出手，他就知道。อันนี้นะคะเรียกว่า Egg Treasure Porridge นะคะหรือแปลว่าเป็นโจ๊กแห่งขุมทรัพย์แบบประการนะคะหอมมากแปลกมากไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนอันนี้คือขนมหวานนะจ๊ะฉันก็ว่าเข้าไปในปากแล้วแบบโอ้หวานมันเป็นความหมายมาเลยอะว่ามันอยู่ในนี้เพื่ออะไรช่วยย่อยช่วยแก้ร้อนในอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกินคาวไม่กินหวานสันดานไม่ได้เราก็จะกินสลับกันไประหว่างคาวหวานนะจ๊ะ I can't stop eating it I have to stop you. You have to Save the space for my chicken. Chicken will feel super sad, you know. Chicken die for you. Chicken die for you. พอก็ได้
บาร์บีคิวต่อโอ้โหอร่อยอ่ะนี่นะคือบาร์บีคิวเพลสนะคะใช่นี่ฮาวนี่ฮาวมาก我很好我会说中文一点点一点点就可以了。点您很帅嗯，对。棍扫一大片，那个枪挑一条线。 นี่ secret sauce นะคะมี很秘密对不对 อันนี้คือถนนที่ชื่อว่า small study นะคะมันเริ่มต้นมาจากว่าพอมีคนอพยพเข้ามาเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยก็จะเอาคนมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ให้มาเรียนภาษาจีนอย่างเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมาเรียนภาษาจีนพอเขาเริ่มพูดได้ปุ๊บที่เหลือมันก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการแต่งงานกับคนท้องถิ่นนะคะแล้วจนมาวันเนี้ยตอนนี้เขาก็ไม่ได้พูดภาษาอาหรับิกเขาพูดภาษาจีนแล้วแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งศาสนาของเขาคือมุสลิมนั่นเองนะคะเป็นพันปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณลุงคนนี้ก็คืออยู่มา1,000 ปี1,000 years He's a vampire. 棍扫一大片，那个枪挑一条线。身轻好似云中雁，豪气冲天。 Open the bread. Since you have the นะ steam, ฮะรูดนะ do คะ one by one. The sauce go inside, like Chinese hamburger. I thought you're gonna give it to me You should buy yourself. If not, you lose some interesting. 棍扫一大片，那个枪挑一条线。 เขากินของเขาเสร็จแล้วนะคะร้านอื่นไม่แตะนะคะ แตะร้านนี้ร้านเดียวนะคะขนมปังแบบกรอบอะแล้วนุ่ม รสชาติเนื้อนะคะ ออกเผ็ดๆกลิ่นสไปซ์เนี่ยฟูเต็มปากเซคเควตซอสที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าอร่อยมากแล้วมันได้บรรยากาศมากเพราะว่าเรานั่งกินหน้าร้านเลยค่ะ 棍扫一大片，那个枪挑一条线。很好吃ค่ะ 嗯，谢谢。ใจเจียน 谢谢。谢谢。好。 เราไปกินต่อนะคะชิคเก้นหันแปลว่าหัน in Thai หัน means like this is หัน Okay. 棍扫一大片，那个枪挑一条线。身轻好似云中雁。 จิน 金钱油饼 from our Han bread. it means if you eat it You have lots of money in the future, so I think it become very popular in the future. Everyone wants to become rich. มันคือแป้งทอดข้างในเป็นรูนะคะ I feel rich now do I look rich Yes. 棍扫一大片，那个枪挑一。 นี่คือไก่หันในตำนานนะคะ Yeah. Crazy. ฟังเสียงสิจ๊ะ Yeah. กลิ่นหอมแบบหอมแปลกมากเลยอะค่ะ So for this chicken, there's one story, but this is a very sad story. I want you to try the chicken first. ไก่มานะคะกลิ่นมันจะหอมมากๆเลยอะอบเหรอดูหนังสิหนังกรอบมากกรอบมากเราไม่ออกว่าทำยังไงอ่ะ I don't know There's one general, he is a powerful person. So one day he said, I want a chicken. The meat inside is young and the skin outside are crisper. So he bring the first chef. So the result is the chicken meat too old inside. The skin is too greasy. He killed this chef. He killed all of his family. He bring the second chef. So after finish all of this, it's not so beautiful. He said, whatever you did a little bit better, so I will only kill you. So at least he saved his family. He bring the third chef. Chicken looks so beautiful. He give him a lot of money, and also we keep the chicken and that time until now. และนี่ก็คือที่มาของไก่หันตัวนี้นะคะที่ต่อไปที่เราจะไปมันจะเป็นบาร์เบียร์มันจะเป็นโรงกลั่นแห่งแรกในซียานนะคะ อย่างที่รู้ว่ามันไม่ให้เห็นแอลกอฮอล์เนาะเพราะฉะนั้นก็จะไปวาร์ปอีกทีหนึ่งตอนเสร็จแล้ว 棍扫一大片，那个枪挑一条线。身轻好似云中雁。 จบไปแล้วนะคะกับฟู้ดทัวร์นะคะกับซาบรีนานะคะฉันเรียกเขาว่าอีเรนาทั้งวันนะคะ I'm so sorry แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ไปกินที่ร้านอาหาร4ร้านนะกินอาหารหลากหลายนะคะแล้วก็ได้เข้าไปกินแอลกอฮอล์จากธัญพืชอีก1ร้านนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากนะถือว่าเราได้เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของซียานนะคะผ่านทางอาหารค่ะก็น่าจะอร่อยนะคะก็ได้ความรู้มากๆโดยเอาเป็นว่าถ้าใครมาที่ซียานนะคะแล้วอยากลองฟู้ดทัวร์แบบมิ้นนะคะก็ติดต่อที่ Lost Place นะคะแล้วก็ request คุณไกด์นะคะซาบรีนาได้เลยนะคะสนุกสนานเฮฮาเรื่องเดิมนะก็เป็นว่าวันนี้เดี๋ยวไปพักแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ